วันนี้ขอนำเสนอสุดยอดชุดบันทึกเสียงชุดคิดจากโรดพูดเลยบ้างดิเดี๋ยวมาว่ากันครับสวัสดีครับผมเอกฟิวชั่นครับและผมเดฟฟิวชั่นครับวันนี้เรามาพร้อมกับเนี่ยมา Complete Studio Kit มาเป็นกล่องเลยเนี่ยเยอะแยะอยู่ในนี้ใช่ครับแต่ไม่หมดเลย all in one all in one Happy Meal ไม่ใช่กล่องอะไรเขาเรียกอะไรวะเบนโตะจะเรียกเป็นเบนโตะก็ได้เยอะแยะเลยใช้อะไรได้หลากหลายมากมายมีอะไรบ้างในนี้มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวอีกสักครู่อีกจุกครู่พอละเดี๋ยวว่ากันครับกลับมาแล้วนี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากกล่องแล้วเราเสกออกมากล่องนี้ก็คือไอ้นี่พวกนี้อยู่ในกล่องนี้1 2 3 4 5 5อย่างมีอะไรบ้างไล่จากซ้ายเลยอันนี้ก็มีเป็นช็อคเมาส์นะครับช็อคเมาส์เนี่ยก็ไว้สำหรับทำให้ปากช็อกใช่มันสั่นได้เนี่ยตึ๊กมันยากฮะการไมค์มันสั่นสะเทือนนะครับมันก็มีช็อคเมาส์นะช็อคเมาส์เวลาใส่ก็อย่างนี้ซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับใส่ไปขาไม้อย่างนี้ไม้เสียบชึกอย่างนี้ใช่โลเทสยังเดี๋ยวยังโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น audio interface นะครับเอาแปลเป็นไทยสิมันใช้ทำอะไรครับคือ interface นี่แปลเป็นไทยลำบากนิดนึงนะครับใช่ไหมครับ audio interface เนี่ยตัวนี้ก็โอ้ยจำมากนะครับโอ้คุยเลยดีกว่าพี่คุยถึงตัวนี้เลยดีกว่าว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง audio interface ตัวนี้ครับก็มีสำหรับที่เสียบช่องสำหรับเสียบ XLR นะครับเป็น XLR เสียบเข้าตรงนี้จากไมโครโฟนเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นคอมโบด้วยก็คือสามารถจะเสียบแจ็คที่เป็น TIS ได้ TIS ใหญ่ๆเนี่ยเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยเสียบกีตาร์เสียบเข้าไปเล่นได้นะครับแล้วก็มีปุ่มตรงนี้ก็เป็นวอลลุ่มเลือกนะครับเสียงดังค่อยแค่ไหนถ้าเราอยากจะใส่แฟนทอม48 โวลต์แล้วก็กดตรงนี้ตึ๊กเข้าไปกดเนี่ยกดตึ๊กได้ด้วยเหรอนี่ใส่แฟนทอมได้ด้วยสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์โอ้โหเพราะไมค์คอนเดนเซอร์นี่จำเป็นต้องใช้แฟนทอมคือมันไม่จำเป็นต้องใช้กับไมค์ที่มาในชุดก็ได้ได้ครับไมค์อะไรก็ได้ไมค์อะไรก็ได้แต่ไมค์ของเราก็เสียงดีนะไม่หมายถึงว่าไมค์โหลดรุ่นอื่นไมค์โหลดรุ่นอื่นก็ใช้ได้แล้วกับไมค์โหลดที่เป็นแต่ตรงนี้อันนี้เสียบกีตาร์ได้จริงเหรอเสียบได้ครับเป็นเสียบอินสตูเมนต์เลยเสียบอินสตูเมนต์เครื่องดนตรีอย่างไม่เฉพาะกีตาร์เบสก็ได้นะพี่เบสก็ได้นะครับซอหรือแคนก็ได้มั้งเสียบได้หมดนะฮะแล้วก็ปุ่มต่อมาก็จะเป็นตัวที่สำหรับเลือกฟังว่าจะเป็นฟังจากเฮดโฟนนะครับฟังเสียงเช็คเสียงซาวด์เช็คจริงๆก่อนหรือว่าจะฟังเสียงรวมจากคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็เลือกเอาแล้วกดเลือกตรงนี้เหมือนกันใช้วิธีการกดกดได้ด้วยกดได้กดเลือกฟังจากเฮดโฟน2 ปุ่มนี้กดได้หมดเลยกดได้ทั้ง2 ปุ่มโอ้กดอย่างเดียวนะฮะอย่าคึงกดเฉยๆนะครับแล้วก็หมุนได้นะครับฟังเลือกจากเสียงจากเฮดโฟนของเราหรือว่าฟังเสียงรวมจากคอมพิวเตอร์คือมันก็คือตัวปรับแต่งสัญญาณก่อนใช่ครับนำไปแสดงผลนั่นแหละใช่แล้วก็มันสามารถที่จะรองรับ sampling rate ได้ถึง 96 kHz เลยนะครับได้หมดเรนจ์ได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ96 kHz ตัวแค่นี้นะ sampling rate มีความละเอียดของ frequency ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ อีกข้างหนึ่งด้านหลังก็จะมีนี่มันจะมี output ไปสำหรับไปสปีกเกอร์หรือว่าจะไปมิกซ์ส่งไปเสียอะไรไปเข้าอย่างอื่นก็ได้นะครับออกไปสปีกเกอร์ได้เลยหรือว่าจะออกไปเข้าที่มิกเซอร์ก็ได้หรือเข้าแอมป์ก็ได้ไปที่ภาคขยายแล้วก็มี USB-C นะฮะ USB-C ช่อง import USB-C นี่ต่อเข้าตรงกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปต่อเข้ากับอินเทอร์เฟซที่เป็นเฟรมเวิร์กต่างๆถ้ามันไปต่อเข้าคอมพิวเตอร์มันก็เหมือนซาวด์การ์ดดีๆใช่ครับใช่เลยครับพี่ AI ไง AI ฉลาดใช่ใช่ไหม AI แต่ว่าอันเนี้ยต่อเข้ากับเมื่อกี้ลองดูแล้วสามารถต่อกับ power bank ได้เอา power bank มาเสียบที่นึกภาพออกไหมเสียบ power bank แบบเราขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมเสียบ power bank เสร็จปุ๊บแล้วก็เอากีตาร์เสียบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ต่อออก active สักครู่หนึ่ง
ก็นั่งเล่นได้เลยแต่ตัวมันเองมันต้องมีไฟเลี้ยงไหมก็มาจาก power bank ไงต่อจาก power bank ได้เลยครับโอ้แล้วก็นี่พี่เขาเรียกอะไร heavy duty นะฮะ heavy duty หนักทนทานโอ้มันทนทานมันก็น้ำหนักเลยไม่ใช่ของกระหลงปงโอ้โหเสียงดีฮะแล้วก็เมื่อกี้ลองแล้วเสียงดีใช้ได้เลยอัดเสียงนี่ใช้ได้ต่อคอมพิวเตอร์ทำงานที่บ้านสบายเลยเล็กแค่นี้เองนะฮะนี่สาย USB 3นี่คือแบบนี้เนี่ยหัวมันจะเป็นคล้ายๆมันจะไม่เหมือนของโทรศัพท์เท่าไหร่นะใช่ใช่บางรุ่นก็ใช้แบบนี้แต่ว่าอันนี้ก็เอาหัวแบบนี้และที่สำคัญก็คือไมโครโฟน NT นี่แหละเจ้าตัวพระเอกของรุ่นนี้แหละอันนี้ก็พระเอกอันนี้ก็พระเอกเดี๋ยวเปลี่ยนได้กันนี่กูอันนี้ก็ไมค์ NT1 นะครับเราลืมผลิตเป็น Large Diaphragm นะฮะเป็นระบบโอ้ยใช่คอนเดนเซอร์โฟกัสในการรับสัญญาณเยอะมากระบบอะไรนะ Golden Dot แบบนี้เสียงดีนะครับ Large Diaphragm รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดเยี่ยมรุ่นหนึ่งของโรดอยู่แล้วก็รุ่นไอ้ไมโครโฟนตัวนี้แล้วก็จะมี Pop Filter ให้พี่เดชจะชอบมากเลยชอบ Pop Filter ตัวกันน้ำลายเปียกตัวกันน้ำลายก็เสียงมันป้องกันเสียงผุบพับเสียงลมเสียงอะไรใช่แล้วก็อย่าลืมนอกจากที่เห็นเนี่ยคือซื้อรวมกันเนี่ยนะถูกกว่าซื้อแยกไงเรามาเป็นกล่องเรามาเป็นเซ็ตเขาเรียกเป็นบันเดิลเซ็ตเลยแล้วแพ็คเราได้จัดชุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปใช้งานได้สารพัดหลากหลายวัตถุประสงค์ใช่ครับแล้วก็อันนี้เพิ่งจะมาใหม่เลยใหม่สดๆร้อนๆใช่อย่าลืมอยากจะลองที่ไหนพี่Fusion Far East Block G RCA ใช่ครับพบกับเรา2คนแล้วก็อย่าลืมมีที่ YouTube Channel YouTube Channel ก็เข้ามาชมได้แล้วก็ Subscribe คอมเมนต์แล้วก็มีคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มาด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยยิ่งกระทืบไลค์ชอบความเห็นของผู้ชมจะมีผลกับการพัฒนากับปรับปรุงการให้บริการของเราถูกต้องครับพูดเร็วๆเลยเวลาหมดแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกความเห็นที่ให้เข้ามาในYouTube Channel เนี่ยหรือว่ากดไลค์กดแชร์เข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาปรับปรุงอยากถามอะไรก็ได้นะคุณใช้อะไรอยู่คุณใช้รุ่นนั้นดีไหมรุ่นนี้ดีไหมหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเราที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันเป็นยังไงเราก็ใช้ของเราเองเราก็ใช้ของเราเองแล้วก็มาคุยกันนะครับหรืออยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกันถามพี่เดย์ได้ครับพี่เดย์นี่ซาวด์เอนจิเนียร์เก่าจนเก่าไปต้องมารีวิวของอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ขอลาก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกอันนึงก็เป็นโปรดักต์ที่หน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ